Are you ready? Yeah, yeah, yeah. มันเป็นกลิ่นเป็นไงครับพี่กลิ่นเป็นไง มันหอมนะ ได้ยินเพลงนี้ที่ฉันนั้นชอบฟังยิ่งฟังยิ่งพร้อมเมื่อเธอฟังด้วยกันเวลาดูหนังเรื่องซ้ำๆ yeah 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 จะดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อเพราะเธอคงไม่ใช่ พอแล้วพอแล้วยังมีหลายห้อยินเพลินเลยนะเราอ่ะ ที่เคยคิดว่าดีก็ดีกว่าที่เคยตอนนี้ฉันก็เลยสรุปได้ว่าเวลามีกันนั้นมันคือที่สุดมันเป็นอะไรที่บรรยายไม่ถูก ไหนลองพูดถึงรสนี้หน่อยว่าพอกินเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้าง มันหอมนะคือมันหอมมากมันเป็นสเต็กที่ผมว่ามันเป็นสเต็กที่เต็มไปด้วยเครื่องเทศเฮ้ยผมอยากกินว่ะแล้วผมว่าความเจ๋งอย่างนึงคือ เวลาเรากินสเต็กที่มันเป็นมีเดียมหรือมีเดียมแรร์เราจะได้กลิ่นของเนื้อที่ไม่สุกมันมีกลิ่นของเนื้อที่ไม่สุกอยู่ในนี้ด้วย ใช่จะปล่อยเธอไปก็คงไม่ได้โอ้เย่คงไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่จะรักที่ไม่ธรรมดา น้ำอร่อยเลยนะ ดีกว่าที่เคยตอน เฮ้ยน้ำอร่อยเลย เฮ้ยแต่มันอร่อยจริงอันนี้ผมชอบกิน เฮ้ยผมให้มันรสที่มันอยู่อันดับท็อปของตั้งแต่ผมกินเลมาเลย เธอมีอะไรที่ดึงฉันไว้ดูดไว้ให้หนีไปไม่ได้ I'm happy so happy พออยู่ด้วยกันแล้วมันก็ดี โกง เลสแต็กสไปซี่ล็อบสเตอร์นะครับกุ้งมังกรสไปซี่ สิ่งแรกที่ออกมาเลยคือเรารู้สึกเหมือนเวลาเรากิน lobster เราจะได้กลิ่นหัวกุ้ง ใช่มัน กินมันกุ้งกินหัวกุ้งมันออกมาก่อนมันนำมาก่อนเลย แต่ก็มีความเผ็ดแต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากถึงขั้นว่าคืออย่างผมเป็นคนไม่กินเผ็ดแต่ว่าถ้าเผ็ดประมาณนี้กินได้กำลังแบบเป็นระดับที่เพิ่มความสนุกได้กำลังดี I'm happy so happy พออยู่ด้วยกันแล้วมันก็ดีดีเลย พอมาเป็นเนโน่เนี่ย คือ มันหอมแบบเนี่ยถ้าดูใกล้ๆเนี่ยมันเป็นใบติดอยู่บนแผ่นเลยนะ Are you ready? Alright, yeah. ได้ยินเพลงนี้ได้ เฮ้ยผมขอสเต็กวากิวมากินเล่นต่อด้วยอะชอบมากเลยอ่ะ ด้วยกัน เวลาดูหนังเรื่องซ้ำๆ yeah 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 จะดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อเพราะเธอคงไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่เจอรักที่ไม่ธรรมดาที่เคยคิดว่าดีก็ดีกว่าที่เคยตอนนี้ฉันก็เลยสรุปได้ว่าเวลามีกันนั้นมันคือที่สุดมันเป็นอะไรที่บรรยายไม่ถูกเธอมีอะไรที่ดึงฉันไว้ดูดไว้ให้หนีไปไม่ได้ ใช้เพิ่มเติมว่ารสสเต็กวากิวเนี่ยมันคือกลิ่นสเต็กวากิวมันไม่มีเนื้อสัตว์แน่นอนเพราะฉะนั้นทุกคนกินได้หมด โอกาสแบบนี้จะมีอีกเมื่อไหร่ เอาทดเวลามาถึงช่วงทดเวลาแล้ว เพราะเวลากี่นาทีอ่ะกรรมการว่าก ร มาร มการนะฮะขอให้ทดเวลาประมาณ 5 นาที อ่า นะครับจากการที่2คนนี้ทะเลาะกันตลอดเวลานะฮะในการเล่นเกม ระหว่างเราผมขอเลรสสเต็กวากิวหน่อยนะ อันนี้ชอบจริง ผ เว้ย มชอบมากเลย อันนี้ชอบจริง นะ นะ ค ค รั รั บบ ผ ผม ม หิวด้วยไงผมหิว รัก ด้วย มากน่ารักขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาร่วมดูไลฟ์กันในวันนี้นะครับผม